เราเรียกแผ่นดินนี้ว่าแผ่นดินแม่ก็เพราะแผ่นดินนี้เป็นที่เกิดและเลี้ยงดูคนไทยมากกว่า700ปีควรที่เราทั้งหลายจะบำรุงรักษาแผ่นดินให้คงความอุดมสมบูรณ์ไว้ถ้าเรามัวแต่ตักตวงผลประโยชน์จากพื้นดินสักวันหนึ่งแผ่นดินแม่คงตายจากเราไปโดยไม่มีวันหวนกลับคืนมาพระราชดำรัสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมี